ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริวเขื่อนนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ดูบรรยากาศที่นี้ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแล้วก็ข้าวมันทะเลข้าวผัดทะเลนี่ครับมีราคาติดด้วยเอาเป็นถุงไม่เป็นถุงนะโอ้มาใกล้หมดแล้วนะครับเยอะทะเลเยอะยำหรือจืดยำ